สวัสดีครับพวกก็ช่องเออีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับมา DIY ครับทำวงกบประตูนะครับจากเหล็กกาบาไนท์นะครับทำยังไงตามผมมาเลยครับโดยวัสดุที่เลือกใช้นะครับนะเป็นเหล็กขนาด4x2นะครับเป็นเหล็กกาบาไนท์นะหนา2มิลนะครับนะก็เรามาเริ่มตัดกันเลยครับตัดเนี่ยผมตัดแบบบากแบบไม่ขาดนะครับไม่ได้ตัดขาดนะฮะบากโดยเหลือไว้ด้านหนึ่งนะครับนะไว้เป็นตัวพับนะครับอันนี้อาจจะไม่ใช่เหล็กตัวจริงนะครับนะอันนี้เป็นงานตัดสาธิตนะครับเราก็จะตัดทั้งหมด3ด้านนะครับนะอันแรกนี่นะครับตัดให้เป็นสามเหลี่ยมก่อนเลยนะครับนะจากนั้นอันที่2ที่3และที่4นะครับนะเราก็จะมาบากนะนี่นะครับหัวท้ายต้องตัดนะครับหัวท้ายต้องตัดเป็นสามเหลี่ยมนะครับอย่าลืมนะครับทำงานนี้อุปกรณ์เซฟตี้สำคัญมากเลยนะครับนะไอ้บางใบนะครับบางใบผมบอกไว้เลยนะครับควรจะใส่ทุกครั้งที่ตัดนะครับที่ใช้ใบตัดนะยิ่งเป็นใบตัดบางด้วยยิ่งต้องใส่เลยนะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะมันเกิดเป็นสะเก็ดนะครับมันแตกพอมันแตกปั๊บมันเป็นสะเก็ดนะสะเก็ดเล็กๆเนี่ยถ้าไม่มีบางใบนะครับอันตรายนะเนี่ยนะครับตัดนะครับสังเกตดูจะตัดแล้วก็นี่นะครับตัดฝั่งเดียวกันให้หมดก่อนนะใครจะตัดให้เสร็จเป็นด้านๆไปเลยก็ได้นะครับนะแล้วแต่ถนัดนะแต่ผมขี้เกียจทิ้งเหล็กอย่างนี้ก็เลยตัดอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราตัดอีกด้านหนึ่งนะครับตัดเป็นรูปตัว V นี่ครับเสร็จแล้วเราก็พับเลยครับนี่นะครับพับได้นะฮะพอพับเสร็จปั๊บเนี่ยหน้าตามันจะออกมาเป็นประมาณนี้อันนี้คืองานจริงนะครับนะพอดีว่าไฟล์ตัวนี้เนี่ยไอตอนตัดเนี่ยมันหายกับตอนเชื่อมนะครับนะไฟล์มันชำรุดนะครับเทคนิคการเชื่อมก็ไม่มีอะไรมากเลยครับแต้มไว้ก่อนเลยนะแต้มจับฉากแล้วก็แต้มนะครับถึงตัดอย่างนี้มันก็ไม่ได้ฉากเป๊ะหรอกครับมันมีโอกาสที่เราจะพลาดนะแต่ว่าเวลาทำงานออกมาเนี่ยจะต้องให้ได้ฉากเป๊ะเพราะฉะนั้นจะเอาฉากนะเอาไม้ฉากนะครับมาวัดแล้วก็เชื่อมนะครับส่วนไหนที่ขาดที่เกินนะครับถ้าเกินก็เจียออกนะครับถ้ามันขาดก็ต้องเติมนะครับเติมโดยใช้ลวดเชื่อมเหล็กนะครับลวดเชื่อมแก๊สนะมาเติมนะครับอันนี้คือขั้นตอนการติดตั้งนะครับนะอันนี้ผมก็ให้ช่างติดตั้งเลยนะครับติดตั้งแบบวงกบไม้เลยครับเหมือนกันเลยนะแต่ว่าแทนที่จะตอกไอตัวหนวดกุ้งเข้ากับตัวไม้นะครับเราก็เชื่อมแทนนี่นะครับช่างก็จะเชื่อมเลยนะครับเชื่อมติดกับวงกบนะครับเขาหาระดับนะเขาก็เชื่อมนะไอ้เหล็ก4x2เนี่ยมันพอดีเลยนะครับนะถ้าฉาบถ้าอะไรด้วยแล้วเนี่ยมันพอดีเป๊ะเลยนะครับกับความหนาของอิฐนะครับจากนั้นก็เททับหลังเลยครับนะทำเหมือนปกติเลยนะครับทำเหมือนวงกบไม้ทำอะไรปกติเลยนะครับนะ
เราก็งานส่วนนี้เป็นหน้าที่ของช่างแล้วนะครับงานปูนส่วนใหญ่ผมจะจ้างหมดนะครับนะมันไม่ไหวครับร่างกายนะคือเขามาเป็นทีมเขาพร้อมกว่านะครับนะดูเหมือนงานเบาๆนะครับแต่ไม่เบาเลยนะครับนะฮะก็เป็นอันเรียบร้อยครับเสร็จสับเบ็ดเสร็จนะครับออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้เลยครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ